นะครับวันนี้จะมาตัดเครื่องบินบังคับนะครับด้วยเครื่อง CNC Laser เขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับก็จะตัดออกมาเป็นชุดคิดนะครับวันนี้จะตัดรุ่น P47 Thunderbolt นะครับตัวนี้เป็นงานตัวใหม่ของค่ายมาดฮอปปี้นะครับก็สร้างขึ้นทดสอบเขียนแบบอะไรเองทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาชมวิธีการตัดนะครับด้วยเครื่องเลเซอร์ว่าตัดออกมาเป็นยังไงชิ้นส่วนเป็นยังไงนะครับที่จะเอาไปประกอบขึ้นรูปขึ้นลำเป็นเครื่องบินสำเร็จแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการตัดกันเลยนะครับครับก่อนอื่นเปิดไฟล์ที่เราจะตัดขึ้นมาก่อนนะครับเป็นไฟล์งานที่เราเซฟไว้แล้วนะครับจากนั้นเครื่องก็จะพร้อมทำงานนะครับเราใส่ไม้ขนาดที่ใส่เครื่องได้